ถ้าเกิดใครจะเดินทางไปจีนในช่วงวันหยุดนะคะเขาคาดว่าฝนน่าจะหนักต่อเนื่องถึงวันที่11นะคะกระทรวงทรัพยากรทางน้ำของจีนเนี่ยเขายกระดับมาตรการรับมือเหตุฉุกเฉินระดับ4เพราะว่าเรียกได้ว่านี่คือเตือนภัยต่ำสุดในระบบเตือนภัยนะคะเพราะว่ามีพายุที่เรารู้จักกันดีตอนนี้ที่เราได้ยินว่าชื่อดานัสนะคะเป็นไต้ฝุ่นเนี่ยกำลังจะเข้าไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นใครที่จะไปก็เฝ้าระวังแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกระทั่งทุกเมืองนะคะเขาเน้นไปที่กวางตุ้งที่เป็นตอนใต้ของประเทศนะคะช่วงวันที่9จนถึง11ก็คือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งอาจจะต้องเผชิญฝนที่ตกหนักถึงหนักมากอันนี้ระวังและในขณะเดียวกันถ้าคุณจะไปเมืองจีนการถือ power bank เข้าไปเขาบอกว่าบางทีถ้าเป็น made in China แต่ made in China แต่ไม่มี CCC อาจจะโดนยึดแต่ถ้าเป็น made in Thai แล้วมี CCC อะไรเงี้ยมีมก.อาจจะผ่านก็ลองศึกษาดู